ความลับของเจ้าป่าอะไรเนี่ยหิวมากขนาดต้องหม่ำดอกไม้เลยเหรอเพื่อนใจลอยไปถึงไหนล่ะคุณจ๋อคิดอะไรอยู่ล่ะบอกกันบ้างสิก็กำลังคิดถึงคุณสิงโตเจ้าป่าอยู่สิแหมคิดถึงก็ไปหาสิคุณจ๋อบ้านคุณสิงโตอยู่ตรงโน้นไงไม่ไกลหรอกไม่ใช่คิดถึงอย่างนั้นแต่ฉันกำลังคิดว่าไม่เคยเห็นท่านสิงโตเจ้าป่ายิ้มเลยสักครั้งเดียวสิฉันว่าคุณสิงโตต้องไม่มีความสุขแน่ๆเลยคงจะเหงาแล้วก็เศร้าก็เลยไม่ค่อยยิ้มอ่ะสิอ้าวถ้างั้นเราจะทำยังไงล่ะให้คุณสิงโตน่ะมีความสุขแล้วก็ยิ้มกว้างๆสักทีก็ช่วยกันจัดงานเลี้ยงที่สนุกสนานยังไงอ่ะคุณสิงโตแกจะได้ยิ้มกว้างๆอย่างนี้ไงงานเลี้ยงเอาล่ะอย่าชักช้ากันอยู่เลยไปหาคุณสิงโตเจ้าป่ากันเถอะแล้วก็ขอร้องให้คุณสิงโตนะจัดงานเลี้ยงดีกว่านะพวกเราก็จะได้มีเรื่องสนุกทำแล้วคุณสิงโตแกก็จะได้ยิ้มสักทีไงเล่าเอาล่ะตกลงเราจะจัดงานเลี้ยงให้พวกท่านใช่ย่ะท่านทั้งเป็นเจ้าป่าที่ใจดีจริงๆเลยเอาล่ะไปกันได้ละงานเลี้ยงจะมีขึ้นในวันอาทิตย์หน้างานเลี้ยงงั้นเหรอ เราคงต้องทำอะไรสักอย่างกับคนที่รกรุงรังแล้วล่ะเข้ามาสิคุณลุงเต่าจ้าจ้าจ้าเข้าไปเดี๋ยวนี้ละจ้าท่านเจ้าป่านั่งก่อนสิลุงเต่าที่เราเรียกท่านมาก็เพื่อให้ท่านตัดขนให้เราหน่อยมันรกลุงลังน่าเกลียดเอาละแต่ก่อนที่ท่านจะตัดขนของเราท่านต้องสัญญากับเราข้อหนึ่งสัญญาเรื่องอะไรเหรอจ้าท่านเจ้าป่าก็สัญญาว่าถ้าท่านเห็นอะไรก็ตามระหว่างที่ตัดขนเราเจ้าจะไม่ไปพูดหรือเล่าให้ใครฟังอย่างเด็ดขาดไม่อย่างนั้นแล้วก็เสร็จแน่สัญญาได้ไหมได้จ้าด้วยเกียรติของเต่าแก่ๆข้าขอสัญญาว่าจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่ข้าเห็นในวันนี้เลยสักนิดเดียวจะท่านสิงโตดีมากงั้นก็ลงมือตัดขนได้เลยมงกุฎเนี่ยแกะจริงๆเลยเดี๋ยวลุงเต่าก็ตัดขนเบี้ยวแล้วท่านสิงโตก็จะไม่หล่อนะเอาออกก่อนนะท่านสิงโตนะนะนะเอ๊ะไปตัดโดนอะไรเข้านะแข็งๆเสียงดังโป๊กไหนขอดูใกล้ๆให้ชัดๆสิท่านสิงโตมีอย่าลืมสัญญาล่ะว่าเจ้าจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นไม่เช่นนั้นล่ะก็ไม่ลืมจ้ะไม่พูดอะไรทั้งนั้นเลยนี่เองที่เป็นความลับของเจ้าป่าที่ทำให้ท่านสิงโตนั้นไม่เคยยิ้มแม้แต่ครั้งเดียวมันขันปากอยากพูดจริงๆเลยนะเนี่ยแต่ก็พูดไม่ได้อึดอัดในใจบอกใครไม่ได้เราต้องเก็บไว้เพียงคนเดียวหนักในหัวอกวิตกในหัวใจเราจะไปหาใครช่วยผ่อนบรรเทาใครนอกใครใครนอกใครช่วยผ่อนบรรเทา
โอ้ยจะกลุ้มใจอะไรอ่ะก็ไม่ควรโยนก้อนหินลงมาในน้ำสิลุงเต่าอุ้ยดูสิหัวฉันหนอเป็นลูกมะนาวเลยนะเนี่ยเออขอโทษนะเจ้าปลาน้อยอืมช่างมันเถอะฉันรู้ว่าลุงเต่าไม่ได้ตั้งใจเอ๊ว่าแต่ว่าลุงเต่ามีเรื่องกลุ้มใจอะไรหรือเปล่าจ๊ะหมูเนี้ยดูผอมๆซีดๆไปนะก็มีนั่นสิลุงน่ะไปรู้ความลับอะไรบางอย่างมาว่าแต่เป็นความลับที่บอกใครไม่ได้จริงๆเลยอืมงั้นก็ไปบอกกับต้นอ้อท้ายป่าสิจ้ะลุงเต่ารับรองต้นอ้อไม่ไปบอกใครแน่ๆเออนั่นสิต้นอ้อไม่มีทางไปบอกใครแน่ๆเออขอบใจนะเจ้าปลาน้อยลุงจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละบ๊ายบายโชคดีนะจ้ะลุงเต่าอุ้ยเจ็บจังในที่สุดก็มาถึงจนได้เอาละไม่มีใครแน่นอนงั้นก็ขอระบายความในใจกับต้นอ้อซะหน่อยเถอะยูหูได้ยินไหมท่านสิงโตเจ้าป่ามีเขางอกขึ้นอยู่บนหัวด้วยยูหูน่าแปลกจริงๆเลยสิงโตมีเขาเออสบายใจจังเลยแหมความคิดของเจ้าปลาน้อยเนี่ยวิเศษสุดๆเอาละต่อไปเราก็ไม่ต้องกลุ้มใจอึดอัดเรื่องความลับของท่านเจ้าป่าอีกแล้วเย้ yeah! แม่คิดอะไรอยู่ล่ะคุณลิงกินแครอทไหมอร่อยนะไม่อ่ะฉันไม่เข้าใจจริงๆนะคุณกระต่ายงานเลี้ยงก็สนุกจะตายไปแต่ทำไมนะคุณสิงโตเจ้าป่าถึงไม่ยอมยิ้มเลยอ่ะนั่นสิเนาะหน้าแปลกจริงๆเลยเอาล่ะต่อไปเป็นการแสดงพิเศษนั่นคือการเป่าปี่ของคุณมาลายนักดนตรีเอกของเราขอเสียงปรบมือด้วยขอบคุณครับขอบคุณขอโทษที่มาช้าไปหน่อยครับบังเอิญปี่ของผมพังระหว่างเดินทางมาครับจึงต้องไปหาปี่อันใหม่มาแทนเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆนี่เองเลยครับถึงแม้จะเป็นปี่ที่ทำจากต้นอ้อนะครับแต่ก้ารับรองว่าเพลงเนี่ยเพราะแน่ๆครับงั้นมาฟังกันเลยนะครับโอ้โหได้ยินไหมท่านสิงโตเจ้าป่ามีเขางอกขึ้นอยู่บนหัวด้วยโย่หน้าแปลกที่สุดเลยสิงโตมีเขาบังอาจมากเจ้าม้าลายนักดนตรีบังอาจดูถูกเราป่าประธานข้าแค่เป่าปีตามตัวโน้ตเท่านั้นแต่ปีเปลี่ยนเป็นเสียงพูดได้ไงข้าไม่รู้จริงๆไงมันจะเป็นไปได้ไงปีเปลี่ยนเป็นเสียงพูดมาเราจะพิสูจน์เองโยโฮได้ยินไหมท่านสิงโตเจ้าป่ามีเขางอกขึ้นอยู่บนหัวด้วยโยโฮหน้าแปลกที่สุดเลยสิงโตมีเขาไม่จริงเราไม่ได้มีเขาบนหัวเจ้าโกหกเจ้าแกล้งเราใช่ไหมเจ้าม้าลายนี่นะโธ่เป็นเพราะข้าเองข้าไม่น่าเอาความลับของเจ้าป่าไปเปิดเผยเลยข้าไม่ได้ตั้งใจนะอ๋อเป็นเพราะแบบนี้นี่เองท่านสิงโตเจ้าป่าจึงไม่ค่อยยิ้มอีกเลยคงจะกลุ้มใจมากเลยนะความจริงท่านสิงโตก็เป็นเจ้าป่าที่ดีคอยดูแลพวกเรามาตลอดเลยไม่ใช่เหรอนั่นสิถึงจะมีเขาขึ้นมาที่หัวก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนอะพวกเราเนอะงั้นพวกเราไปหาท่านสิงโตกันเถอะท่านสิงโตออกมาหน่อยดินั่นท่านสิงโตจะไปไหนอะฮะเอาละพวกเจ้าก็รู้ความลับอันน่าอายของข้าหมดแล้วข้าขอลาออกจากตำแหน่งเจ้าป่า
พวกเจ้าไปหาเจ้าป่าคนใหม่เถอะข้าไปละเดี๋ยวก่อนสิท่านท่านจะมีเขาหรือไม่มีเขาก็ไม่เห็นจะแปลกเลยนี่ถึงยังไงพวกเราก็รักท่านกันทั้งนั้นน่ะจริงไหมพวกเราใช่ใช่พวกเรารักท่านสิงโตถ้าอย่างนั้นต่อไปเราจะไม่คิดมากเรื่องเขาบ้าๆนี่อีกแล้วล่ะแล้วเราก็จะไม่มีความลับอีกแล้วเราจะยิ้มอย่างมีความสุขเฮ้ยใจยอเรียนศัพท์อังกฤษจากนิทาน Lion Lion สิงโต The lion is always sad สิงโตเศร้าสร้อยเสมอ Party Party งานเลี้ยง Let's have a big partyมาจัดงานเลี้ยงใหญ่กันเถอะ Barber Barber ช่างตัดผม Uncle Turtle is a barber ลุงเต่าเป็นช่างตัดผม Horn Horn เขาThe lion has two horns on his head. สิงโตมีสองเขาบนหัว Secret. Secret. ความลับ Don't tell my secret. ห้ามบอกความลับของฉัน Bamboo tree. Bamboo tree.ต้นไผ่ He talks to the bamboo tree. เขาพูดคุยกับต้นไผ่ Music Music ดนตรี Mr. Zebra will play music. คุณม้าลายจะเล่นดนตรี Piccolo Piccolo.ครุย His piccolo is made from bamboo. ครุยของเขาทำจากต้นไผ่ Hurt Hurt ทำให้บาดเจ็บหรือทำร้าย The turtle doesn't want to hurt the lion. เจ้าเต่าไม่ต้องการที่จะทำร้ายสิงโต SmileSmile ยิ้ม The lion can smile now ตอนนี้สิงโตสามารถยิ้มได้